大家好，我是泰国马先生啊。尤其今天我们是中国人的过年，今天29号，明天就是我们的30，中国农历30。希望大家在这个新年到来之前，大家都能恭喜发财，万事如意。谢谢大家。好。ชื่อเจนจุอีจินนี่ว่าใช่นะคะทุกคนแล้วก็วันนี้มามาหาเฮียกุยมาสวัสดีปีใหม่จีนนะคะกับเฮียวันนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆนะคะปังแล้วปังอีกนะคะรวยแล้วรวยอีกเฮียเหมือนกันนะคะเฮงๆรวยๆนะคะทุกค่ะ